ษายนของพวกเราที่นี่ได้ล่วงมาถึงเวลา 4:30 น.แล้วเป็นวันเป็นการบรรยายครั้งที่ 3นั่นจะกล่าวถึงอาการโรคของสัตว์โลกผู้เป็นคนไข้ของอวิชชาสืบเนื่องกันไปจากเรื่องที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นพระพุทธเจ้าเป็นนายแพทย์ผู้เยียวยารักษาของสัตว์โลกทั้งปวงสัตว์โลกทั้งปวงเป็นคนไข้ของอวิชชาคนไข้เหล่านั้นมีอาการโรคต่างๆกันแม้จะมากมายอย่างไรก็อยู่ในวิสัยที่พระพุทธเจ้าจะทรงเยียวยาได้ดังนั้นขอให้นึกถึงบาลีที่ว่าสัพพัญญูสัพพทัสสาวีชิโนอาจาริโยมัมมะมหาการุณิโกสัทธาสัพพะโลกะติกิจฉโกว่าอย่างซ้ำๆซากๆว่าอาจารย์ของเรานั้นเป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวงเป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงเป็นผู้ชนะกิเลสเป็นผู้สอนที่ประกอบด้วยความกรุณาอันใหญ่หลวงเป็นนายแพทย์ผู้รักษาเยียวยาสัตว์โลกทั้งปวงดังนี้ทีนี้เราก็จะดูกันในแง่ที่ว่าสัตว์โลกทั้งปวงซึ่งเป็นคนไข้ของอวิชชานั้นมีอาการโรคอย่างไรบ้างอาการโรคมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าโรคเมื่อโรคมันมีต่างๆกันอาการโรคมันก็ต้องต่างๆกันเป็นธรรมดานี่เป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บทางกายทางจิตส่วนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บในทางวิญญาณนั้นความต่างมันก็มีอยู่ในรายละเอียดประเภทเบ็ดเตล็ดไอ้โรคส่วนใหญ่มันเป็นโรคเดียวหรือโรคเหมือนกันเป็นโรคเดียวที่เราเรียกว่าเป็นโรคทางจิตที่เรียกว่าเป็นคนไข้ของอวิชชาเพราะมันมีมูลมาจากอวิชชามีสมุฏฐานของโรคมาจากอวิชชาซึ่งเป็นแม่บทของกิเลสตัณหาทุกชนิดถ้าดูกันอาการภายนอกมันก็ต่างกันบ้างหรือว่าถ้าเราจะแยกดูไปทีละแง่ทีละมุมไม่ดูกันแง่เดียวเสมอไปมันก็จะเห็นความแตกต่างกันแม้ว่าเป็นคนไข้ของอวิชชาเหมือนกัน หรือว่ามีสมุฏฐานมาจากอวิชชาที่เป็นแม่บทของกิเลสตัณหา1,500ตัณหา108นั่นแล้วแต่จะเรียกทำภาษาวัดสำหรับการที่เป็นโรคนี่มันก็มีอาการที่เราเรียกกันตามธรรมดาที่แสดงออกมาถ้ามีอาการคลั่ง
เนี่ยก็มีลักษณะของอวิชชาเต็มตัวเพราะว่าคลั่งหรืออะไรทำนองนี้มันไม่รู้สึกตัวสัตว์โลกผู้เป็นคนไข้ของอวิชชานี่มีอาการคลั่งอยู่ด้วยกิเลส คือโลภะโทสะโมหะมีโลภะโทสะโมหะชักนำไปหรือบังคับให้หรือครอบงำอยู่หรืออะไรก็ตามแล้วแต่จะเรียกมันก็คลั่งไปตามอำนาจของโลภะโทสะโมหะซึ่งออกมาจากอวิชชาอวิชชาปราศจากความรู้เมื่อมีอะไรมากระทบจิตใจที่ปราศจากความรู้มันก็เกิดคอนเซปต์อย่างนั้นอย่างนี้แต่เมื่อรวมกันแล้วมันมีเพียง3ประเภทคือโลภะโทสะโมหะบางทีก็เรียกว่าราคะโทสะโมหะก็มีบางทีก็เรียกว่าราคะโกฏะโมหะก็มีแต่ที่เรียกกันโดยมากก็ว่าโลภะโทสะโมหะไอ้ราคะมันก็รวมอยู่ในโลภะโกฏะความโกรธก็รวมอยู่ในโทสะโมหะเรามักจะเรียกว่าโมหะแต่เพียงชื่อเดียวโลภะหรือราคะนี่มันเหมือนกันตรงที่มีอาการคือจะรวบเข้ามาหาตัวหรือกอดรัดไว้กับตัวส่วนโทสะหรือโกฏะนั่นมันมีอาการผลักออกไปจากตัวส่วนโมหะนี่มีอาการเหมือนกับว่ามันไม่รู้จักมันก็สงสัยระแวงพัวพันอยู่รอบๆสิ่งนั้นไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรคันแน่นักแต่ส่วนใหญ่ก็ไปหลงเวียนอยู่รอบๆสิ่งเหล่านั้นขอให้กำหนดจดจำคำอธิบาย3อย่างนี้ไว้ให้ดีๆสำหรับพวกคุณที่เป็นนักศึกษาชาวบ้านเอาไปปนกันยุ่งหรือบางทีก็แยกกันไม่ออกว่ามันต่างกันอย่างไรเราอาศัยหลักทางลอจิกหรือทางวิทยาศาสตร์พิจารณาดูแล้วจะเห็นได้ชัดว่าพวกโลภะนั้นพวกจะดึงเข้ามากอดรัดไว้กับตัวพวกโทสะ มีแต่จะผลักให้ออกไปหรือทำลายเสียไม่ให้ปรากฏพวกโมหะมันก็พัวพันอยู่รอบๆด้วยความสนใจด้วยความสงสัยเนี่ยมันไม่มีทางจะปนกันได้แล้วกิเลสมันมีมากชื่อตั้งร้อยตั้งพันเราก็สามารถที่จะเอามาจัดกลุ่มให้เหลือเพียง3ประเภทได้ก็เป็นนั้นว่าเราเข้าใจเรื่องกิเลสที่เป็นประธานออกไปเป็น3อย่างได้ดีสัตว์โลกมีอาการคลั่งอยู่ด้วยโลภะโทสะโมหะเหมือนคนไข้ที่มันคลั่งไอ้คลั่งทางร่างกายให้ทางจิตนั่นมันก็เห็นง่ายมีอาการเห็นง่ายแต่คลั่งทางวิญญาณนี่มันไม่เห็นได้ง่ายสำหรับผู้ที่ไม่มีธรรมจักษุมันจึงเห็นเป็นไม่คลั่งอย่าลืมว่าเราเองถ้ายังเป็นบุถุชนอยู่เพียงไรมันก็มีอาการคลั่ง อยู่ด้วยความโลภความโกรธความหลงทั้งกลางวันกลางคืน แน่นอนหลับแล้วมันก็ยังคลั่งอยู่ใต้สำนึกหรือว่าด้วยความฝันนั่นขออย่าได้ประมาทดูมันให้ดีๆว่ามันมีอาการคลั่ง
อยู่ตลอดเวลาที่มันมีอาการความโลภความโกรธความหลงครอบงำและยังมีแถมอยู่ใต้สำนึกคือไม่ค่อยจะรู้สึกหมายความว่าพร้อมที่จะออกมาเป็นเต็มสำนึกอยู่เสมอจิตใต้สำนึกก็เต็มอยู่ด้วยโลภะโทสะโมหะแล้วก็แสดงออกมาด้วยอาการเต็มสำนึกเป็นคราวๆแล้วก็เป็นอย่างๆไปแล้วแต่อารมณ์อะไรมากระทบอารมณ์ที่น่ารักมันก็เกิดความโลภอารมณ์ที่น่าเกลียดมันก็เกิดอารมณ์ที่น่ารักมันก็เกิดความรักอารมณ์ที่น่าเกลียดมันก็เกิดความเกลียดที่อารมณ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความหลงไหลมันก็หลงไหลนั่นเองชาวบ้านชาววัดพูดถึงโลภะโทสะโมหะกันจนดื่นไปหมดแล้วพวกคุณก็อาจจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องครึขระพ้นสมัยอีกเหมือนกันเพราะเป็นเรื่องของชาวบ้านชาววัดคนแก่ยายแก่ตาแก่พูดทีนี้มามองดูในตัวของตัวเองมองดูในจิตใจตัวเองก็จะพบว่ามันก็มีสิ่งนี้เดือดพล่านอยู่ในจิตใจคือคลั่งอยู่ในภายในเป็นเรื่องทางวิญญาณมันก็ให้สะดุ้งว่ามันมีโรคทางวิญญาณเรื่องโลภะโทสะโมหะนี่เป็นเรื่องที่จะต้องสนใจมากและต่อไปเรื่อยๆไม่มีหยุดแม้กระทั่งว่ามันจะหมดกิเลสหมดโลภะโทสะโมหะก็ยังต้องสนใจในฐานะที่มันหมดไปแล้วเดี๋ยวนี้มันยังมีอยู่และมีความเคยชินที่จะเกิดอยู่ในใต้สำนึกรู้จักมันเสียดีๆนี่จะได้ผลคุ้มค่าของการที่ลงทุนเผยแผ่ลงทุนมาศึกษาพุทธศาสนาด้วยความยากลำบากหรือว่าด้วยเจตนาดีสัตว์โลกมีอาการคลั่งอยู่ด้วยโลภะโทสะโมหะแล้วก็มีอาการเพ้อไปตามอำนาจของโลภะโทสะโมหะที่มันทำหน้าที่ของมันเต็มที่กลายเป็นวัฏฏะขึ้นมาเมื่อคุณรู้จักกิเลสคือโลภะโทสะโมหะมันก็ต้องรู้จักเรื่องของวัฏฏะซึ่งเป็นความหมุนเวียนของกิเลสที่เขาพูดว่าวัฏฏะหรือวัฏฏสงสารพวกคุณนักเรียนนักศึกษาสมัยใหม่ก็ชักจะรู้สึกว่ามันเป็นคำครึขระอีกมีความเฉยเมยที่จะเข้าไปรู้ให้มันชัดลงไปว่าอะไรถ้ารู้เมื่อไรจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เรียกวัฏฏะหรือวัฏฏสงสารนั้นมีอยู่ในตัวเรานี่เองแทบตลอดเวลาวัฏฏะแปลว่าวงกลมสังสาระแปลว่าเวียนว่ายวัฏฏะสังสาระแปลว่าเวียนว่ายอยู่ในวงกลมนี้ประกอบด้วยส่วน3ส่วนคือส่วนที่1ได้แก่กิเลสโลภะโทสะโมหะที่ว่าส่วนที่1นี้เป็นเหตุให้กระทำส่วนที่2คือสิ่งที่เรียกว่ากรรมดีกรรมชั่วกรรมไม่ดีไม่ชั่วก็ตามมันทำด้วยอำนาจของกิเลสส่วนที่2คือกรรมนี่ก็เป็นเหตุให้เกิดส่วนที่3คือผลกรรมเรียกว่าวิบากเป็นผลกรรมที่ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ที่ผลกรรมนี่มันไม่หยุดอยู่แค่นั้นพอเรารู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็เกิดคอนเซปต์อันใหม่ที่จะเป็นกิเลสอย่างใดอย่างหนึ่งอีกรู้สึกเป็นสุขขึ้นมามันก็เกิดกิเลส
ที่จะขยายไอ้ความสุขนั่นหรือถ้าเป็นทุกข์มันก็เกิดกิเลสประเภทโกรธประเภทโทสะขึ้นมาก็จะทำกรรมไปตามอำนาจของไอ้โทสะนั่นต่อไปเช่นไปตีไปฆ่าเขาเป็นต้นนี่ขึ้นชื่อว่าผลกรรมมันก็ทำให้เกิดกิเลสอีกกิเลสก็ทำให้มีกรรมหรือมีการกระทำกรรมขึ้นมาอีกการทำกรรมให้เกิดผลกรรมอีกผลกรรมก็เกิดกิเลสอีกมันเป็นวงกลมที่ซ้ำกันลงไปแต่ว่ามันรูปร่างมันต่างกันมันจึงมีลักษณะเหมือนกับเป็นห่วงของวงกลมที่เกี่ยวกันเป็นลูกโซ่อยู่ในจิตใจของเราเป็นประจำวันนี่คือวัฏฏะหรือวัฏสงสารมีอาการเหมือนกับเพ้อคือเป็นเรื่อยไปไม่มีหยุดแต่แล้วเราก็ไม่เคยเอาใจใส่กับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นโรคร้ายบางทีเราจะรู้สึกมันเป็นเรื่องสนุกทำไปที่ได้เกิดกิเลสเกิดราคะเกิดความรู้สึกทางกามารมณ์มันก็สนุกสนานไปนี่จะเกิดกิเลสประเภทโทสะโกฏะมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งตามภาษาของยักษ์มารหรือพูดผีปีศาจมันจึงมีการทะเลาะวิวาทกันตีกันอะไรกันแม่ในมหาวิทยาลัยอย่างที่พวกคุณก็เคยได้เห็นได้ยินนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนี่ไอ้ที่เรียกว่าวัฏฏะไม่งั้นมันเป็นวงกลมไปไม่ได้แล้วมันขาดตอนนะเพราะกิเลสมันมีอาการที่หลอกให้โง่ให้หลงว่าเป็นของดีท่านผู้ที่เรียกตัวเองว่านักศึกษายกพวกตีกันบ้างหรือทำอะไรที่น่าเกลียดน่าชังมากขึ้นทุกทีตามสมัยใหม่นี่เพราะมันเหินห่างจากศาสนาซึ่งเป็นข้าศึกของกิเลสไปรับเอาอารยธรรมบ้าบอของต่างประเทศมาเชิดชูยึดถือจนลืมตัวนี่มันก็ได้เป็นโรคของกิเลสมีอาการคลั่งด้วยโลภะโทสะมีอาการเพ้อไปด้วยอำนาจโลภะโทสะโมหะที่มันเวียนเป็นวงกลมให้ทำกรรมให้รับผลกรรมแล้วให้เวียนมาก่อกิเลสใหม่เรื่อยไปอย่างนี้นี่ก็เป็นตัวอย่างของอาการโรคของคนไข้ของอวิชชาอยากจะบอกให้ทราบแค่ตอนนี้เลยว่าทำไมเราพูดเป็นรูปอุปมาเช่นนี้อุปมาเหมือนโรคเหมือนอะไรเหล่านี้เพราะมันจำง่ายเป็นวิธีที่ใช้มาแต่โบราณกาลก่อนพระพุทธเจ้าก็ใช้วิธีอุปมาเพราะว่ามันจำง่ายแล้วมันไปเข้าเรื่องกันกับเรื่องที่เป็นอยู่ในชีวิตประจำวันมันก็จำง่ายนั้นอย่าได้เห็นหรือรู้สึกไปว่ามันเป็นเรื่องแกล้งพูดอุปมากันสนุกหรือแปลกหาเรื่องที่จะอุปมากันเรื่อยนี่มันก็ถูกแล้วหาเรื่องที่จะอุปมาก็เพื่อว่าหาเรื่องที่จะช่วยให้เกิดความจำง่ายให้จำได้ไม่ลืมมันเปรียบด้วยโรคเปรียบด้วยอาการคลั่งอาการเพ้อของโรคนั้นทีนี้ก็อยากจะเปรียบด้วยอาการกินของแสลงเมื่อการแพทย์ยังไม่เจริญในสมัยโบราณเรื่องของแสลงนี่สำคัญมากมันตายคาที่ได้เหมือนกันแต่มาการแพทย์สมัยปัจจุบันนี่ความรู้มันก้าวหน้ามันกำจัดอันตรายของแสลงนี่ได้มากจึงไม่ค่อยจะสนใจกันจนแทบจะไม่มีอะไรแสลง
แต่ผมยังอยากจะบอกทราบว่าเรื่องของแสลงนี่ยังเป็นเรื่องใหญ่เป็นปัญหาใหญ่ที่จะต้องระมัดระวังเพราะว่าคำว่าของแสลงไม่ได้หมายถึงของกินเข้าไปทางปากอย่างเดียวมันจะกินเข้าไปทางตาทางหูทางจมูกทางผิวหนังอะไรก็ได้คนโบราณเขาเรียกว่าของแสลงอย่าเป็นของที่น่ากลัวคนที่มีโรคอัมพาตอยู่บ้างเราไปกินน้ำมะพร้าวอ่อนมันจะชักคาปากคนเป็นโรคกระเพาะบางมีเสมหะน้อยกินกุ้งเข้าไปมันจะปวดท้องจะขาดใจตายอยู่ที่นั่นนี่เป็นตัวอย่างของแสลงทางปากที่มันยังมีกระทบกระทั่งทางตาทางหูทางอะไรอีกมากที่ทำให้มันมีอาการทนทรมานเจ็บปวดหรือว่าถึงกับให้โรคภัยลุกลามยิ่งขึ้นไปที่ทำโรคทางวิญญาณมีของแสลงก็คืออารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจมีอยู่6 ทางเขาเรียกกันว่าอารมณ์6คืออายตนะภายนอก6นี่ก็เป็นคำแปลกคำใหม่สำหรับพวกคุณอีกก็ขอให้จำไว้อีกเรื่องมันจะได้น้อยลงเรื่องที่ต้องศึกษาหรือสงสัยหรือลำบากมันจะได้น้อยลงถ้าเราจำคำเหล่านี้ไว้ให้ดีๆอารมณ์6อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอารมณ์ทางตาก็คือรูปอารมณ์ทางหูก็คือเสียงอารมณ์ทางจมูกก็คือกลิ่นอารมณ์ทางลิ้นก็คือรสที่รู้สึกอยู่ที่ลิ้นอารมณ์ทางกายก็คือสัมผัสทางผิวหนังอารมณ์ทางจิตก็คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาในจิตเป็น6 อย่างนี้เรียกว่าอารมณ์คำว่าอารมณ์แปลว่าที่ยึดที่หน่วงอารัมมณะนี่มันแปลว่าที่เข้าไปยึดหน่วงที่เข้าไปเกาะเกี่ยวมันเป็นสิ่งหรือเป็นที่จิตจะเข้าไปเกาะเกี่ยวยึดหน่วงพัวพันคำว่าอารมณ์มันแปลว่าอย่างนั้นนี่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่เป็นอารมณ์ที่จิตจะเข้าไปเกาะเกี่ยวอย่าเอาไปปนกับคำว่าอารมณ์ในภาษาไทยใหม่ๆที่เขาใช้กันอย่างอื่นเป็นอารมณ์เสียอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายมันก็อีกความหมายหมายถึงไอ้พวกอิโมชันพวกอะไรไปทางนู้นส่วนอารมณ์ในภาษาศาสนานี่ก็หมายถึงไอ้ของข้างนอกที่มันจะกระทบกับของข้างในของข้างในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจของข้างนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์เป็นคู่กันนี่คือตัวการใหญ่ในเรื่องของมนุษย์ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้มนุษย์ก็มีขึ้นมาไม่ได้มีชีวิตอยู่ไม่ได้หรือว่าไม่เกิดกิเลสไม่เกิดความทุกข์อะไรได้มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเขาเรียกว่าเรื่องใหญ่คำว่าเรื่องใหญ่นี่มันมีชื่อเรียกอีกชื่อว่าอินทรีย์อินทรีย์อินทรียะอินทรีย์คำนี้แปลว่าใหญ่หรือสำคัญคือเรื่องใหญ่ทีนี้อินทรีย์ในภาษาบาลีไม่ใช่นกอินทรีหรืออะไรทำนองนั้นแต่หมายถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันเป็นตัวการสำคัญเป็นเรื่องใหญ่มันจะกินเหยื่อคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วมันก็เกิดเรื่องให้เกิดกิเลสเล่นไว้แต่ว่าจะควบคุมอินทรีย์นั้นให้ได้ดีก่อนเดี๋ยวนี้มันมีโมหะมีอวิชชามันก็ไม่รู้จักก็ปล่อยไปตามเรื่องของอินทรีย์
นี่ก็ไปกินของแสลงทางวิญญาณเข้ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่ที่จริงมันก็เป็นของจำเป็นที่ชีวิตจะต้องมีแต่เดี๋ยวนี้เราไม่มองไม่รู้สึกในแง่นั้นมันมองรู้สึกในแง่เฟ้อหรือแง่เกินคือเป็นของอร่อยไปเสียมันเหมือนกับเรากินข้าวกินอาหารประจำวันกินข้าวนี่ถ้าเรากินอย่างอาหารมันก็ดีกินถูกต้องอย่างอาหารมันก็ดีแต่นี่เรามากินอย่างเหยื่อไม่จะกินอย่างอาหารกินเพื่อให้อร่อยลิ้นมันต้องกินพิถีพิถันต้องขับรถยนต์ไปตั้งครึ่งชั่วโมงเพื่อจะไปกินอาหารอร่อยกลางวันที่ร้านนั้นร้านนี้แทนที่จะกินอาหารจานละ50 สตางค์ที่ตรงโรงเรียนหรือออฟฟิศนั่นเองถ้ากินถูกต้องเพื่อความอยู่ได้ของร่างกายก็เรียกว่ากินอาหารถ้ากินด้วยกิเลสตัณหาเพื่ออร่อยเพื่อกิเลสตัณหานั่นเองก็เรียกว่ากินเหยื่อนั่นที่กินเหยื่อคือกินของแสลงที่กินอาหารก็เป็นของธรรมดาคนไข้ก็ต้องกินอาหารแต่กินผิดกลายเป็นกินเหยื่อคือกินของแสลงที่โรงพยาบาลก็คงจะระมัดระวังให้คนไข้ได้กินอาหารที่ถูกต้องไม่ต้องการให้กินเหยื่อคือของแสลงโรคทางวิญญาณมีของแสลงคือเหยื่อที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจท่านขอให้จำคำว่าอายตนะนี่ไว้ให้ดีๆเราศึกษาต่อไปอย่างละเอียดมันมีเรื่องมากในที่นี้เรามองมันในฐานะเป็นของแสลงที่ต่อไปก็อยากจะแนะให้เห็นว่าให้คนไข้ของอวิชชานี่มันก็มีอาการที่ไม่ชอบกินยาของหมอที่แท้จริงหรือหวังดีแต่ไปชอบกินยาของหมอคดโกงหลอกลวงเหมือนกับเห็นกงจักรเป็นดอกบัวโดยทั่วไปเราก็เห็นว่าคนไข้ทางร่างกายทางวัตถุทางธรรมดานี่เขาไม่ชอบไปโรงพยาบาลโดยเฉพาะสมัยก่อนนี่เกลียดกลัวโรงพยาบาลก็ไปหาไอ้หมอกลางบ้านซึ่งส่วนมากก็เป็นผู้ที่หลอกลวงโดยรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างคือเขาไม่เจตนาก็มีแต่เขาไม่มีความรู้เขาก็ทำไปตามความโง่ความงมงายนี่คนไข้ที่เป็นชาวบ้านหรือชาวบ้านที่เป็นคนไข้แล้วก็ตายจะเป็นส่วนมากเพิ่งจะนิยมไปโรงพยาบาลกันเมื่อไม่นานตอนนี้ก็มีแต่หมอพื้นบ้านที่ไปตามบุญตามกรรมคนไข้ก็ติดหมออย่างนั้นไม่ยอมรับการรักษาแบบใหม่เขาว่ามันผิดหรือมันทำให้ตายถึงแม้เดี๋ยวนี้มันก็ยังมีอยู่คนไข้ชอบไปหาหมอเถื่อนเห็นกงจักรเป็นดอกบัวแบบนั้นมันกำลังยุ่งกันมากขึ้นเพราะหมอเถื่อนหรือหมอแท้หรือมันก็ปนกันยุ่งมากขึ้นทุกทีที่หมอแท้ก็มีความรู้จริงก็ยังมีแยกออกไปว่ามันเป็นผู้มีเมตตากรุณาหรือว่าเป็นผู้เห็นแก่เงินหมอที่มีความรู้จริงเห็นแก่เงินมันก็มีเหมือนกันพวกชาวบ้านที่เป็นคนไข้ก็เลยกวัดแกว่งไม่รู้จะเอาอย่างไรกันแน่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังงมงายไปหาหมอรดน้ำมนต์หาหมออะไรอย่างนั้นมากกว่าที่จะไปหาหมอที่เป็นวิทยาศาสตร์ไปหาหมอไสยศาสตร์ดีกว่าไปหาหมอวิทยาศาสตร์ไอ้หมอวิทยาศาสตร์นี่ก็มักจะพูดเป็นทำนองให้เขากลัวมากขึ้นหรือไม่หายกลัวส่วนหมอไสยศาสตร์นั้นมันมีค
การพูดหรืออะไรที่แสดงที่ทำให้เขาหายกลัวเดี๋ยวนั้นสบายใจไปเดี๋ยวนั้นนี้เป็นต้นให้คนไข้ก็เลยรวนเรหรือว่าเวียนหัวไปเอาของผิดแทนของถูกไปเอาของช่วยไม่ได้แทนของที่จะช่วยได้อยู่อย่างนี้นี่คือข้อที่ว่าคนไข้ของอวิชชานี่มันเป็นตัวอย่างนี้ในทางวิญญาณเหมือนกันนะสัตว์โลกที่มีความเจ็บไข้ทางวิญญาณก็ไม่ค่อยไปหาพระพุทธเจ้าเพราะมันไม่รู้ดูว่ามันมีพวกคุณนี่มีกี่องค์ที่มาศึกษาธรรมะนอกนั้นอีกมากมายไม่สนใจกับเรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเหมือนยาเหมือนหมอชาวบ้านครั้งพุทธกาลก็มีเป็นส่วนมากไม่สนใจธรรมะในฐานะที่เป็นยาทางวิญญาณนั่นก็เลยไปถือไสยศาสตร์เช่นเดียวกันหาที่พึ่งดับทุกข์ทางไสยศาสตร์เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่ออะไรไปตามเรื่องไปบูชายันฆ่าคนบูชายันนี่ก็มีในประวัติศาสตร์ของศาสนาในอินเดียนี่คนไข้ของอวิชชาเนี่ยมันมีอะไรมากเกินไปขนาดนี้มันมีอาการชนิดที่ผิดเนี่ยผิดเนื่องต่อกันไปเป็นสายเมื่อมันผิดอย่างนี้แล้วมันผิดอย่างโน้นอีกผิดอย่างโน้นผิดอย่างโน้นต่อไปอีกอาการของโรคมันก็ผิดต่อกันไปที่มองดูอาการของคนไข้กิเลสนี่อีกทางหนึ่งซึ่งคุณควรจะจำไว้เป็นคำในพระบาลีในพระคัมภีร์เป็นรูปพุทธภาษิตเพื่อกลางคืนอัดควันกลางวันเป็นไฟนี่เป็นวลีที่ควรจะจำไว้ตลอดชีวิตกลางคืนอัดควันกลางวันเป็นไฟถ้ามันมีกิเลสเต็มที่แล้วมันก็มีอาการอย่างนี้กลางคืนมันก็วิตกกังวลครุ่นคิดนอนไม่หลับนอนหลับยากแต่มันก็ต้องทนนอนเพราะมันกลางคืนพอกลางวันสว่างขึ้นมันก็เป็นไฟคือว่าทำไปตามอำนาจของกิเลสแม้ในเรื่องธรรมดาที่ไม่เกี่ยวกับโรคกิเลสนี่มันก็มีอาการอย่างนี้อยู่แล้วมนุษย์เรากลางคืนก็นอนคิดว่าพรุ่งนี้จะหากินยังไงทำอะไรยังไงพอสว่างขึ้นก็รีบทำไปทำงานที่ออฟฟิศไปอะไรที่ไหนก็ตามใจนี่ตามธรรมดามันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วที่พอมีโรคกิเลสเข้ามาครอบงำก็เป็นอย่างนั้นรุนแรงมากขึ้นกลางคืนก็นอนทรมานใจกลางวันก็ทรมานกายนี่รวมเรียกว่ากลางคืนอัดควันกลางวันเป็นไฟแล้วก็อย่าลืมเสียว่าให้มองดูตัวเองด้วยว่ากลางคืนมันคิดอยู่ในอำนาจของกิเลสหรือว่าคิดตามความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมีเหตุผลพอสมควรถ้าพอกลางวันมันเป็นไฟในอำนาจของกิเลสหรือว่าเป็นไปตามหน้าที่การงานที่มีสติปัญญาถูกต้องพอสมควรแต่ถึงยังไงก็ให้รวมอยู่ในคำว่ากลางคืนอัดควันกลางวันเป็นไฟแต่ว่าอัดควันนะย้ำถึงเป็นทุกข์ทรมานเป็นไฟก็ย้ำถึงกับเผาลนให้มีธรรมะคุ้มครองควบคุมในการอัดควันหรือการลุกเป็นไฟนี่ให้มันถูกต้องมันก็กลายเป็นสิ่งที่มีทุกข์น้อยหรือไม่มีความทุกข์เป็นในที่สุดให้มันหยุดอัดควันหยุดเป็นไฟได้ในที่สุดคือมีแต่ธรรมะคือมีสติปัญญาที่ถูกต้องที่เรียกว่าธรรมะนี่อยู่ตลอดเวลา
อย่าให้เลยไปเป็นอัดควันหรือเป็นไฟเดี๋ยวนี้คนค่ายของอวิชชาในโลกทั้งโลกมันอัดควันแล้วเป็นไฟกลางคืนมันก็นอนคิดว่าจะทำอะไรจะใช้ลูกระเบิดชนิดไหนเครื่องบินชนิดไหนไปโยนใส่พวกข้าศึกให้มันตายให้หมดนี่พอกลางวันมันก็ไปทำอย่างนั้นจริงๆอย่างนี้มันก็มากเกินไปไอ้โลกนี้ก็มีความทุกข์ มหาศาลมากขึ้นนี่คืออาการที่เรียกว่ากลางคืนอัดควันกลางวันเป็นไฟทีนี้จะดูกันที่เนื้อที่ตัวบ้างว่าสัดส่วนที่ประกอบกันขึ้นเป็นร่างกายที่เรียกว่าธาตุนี่กำลังวิปริตแพทย์แผนโบราณเขาใช้คำว่าธาตุขึ้นหน้าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนี่ที่พวกคุณเรียนมหาวิทยาลัยเป็นแพทย์สมัยใหม่ก็หัวเราะเยาะตามเคยเพราะความที่มันไม่เข้าใจตรงตามที่เป็นจริงแพทย์สมัยโบราณนั้นมันก็มาตั้งแต่หมื่นปีหรือว่าพันปีก็ได้ที่มันเริ่มรู้จักว่าอะไรเป็นอะไรในการเยียวยารักษาโรคนี่แพทย์สมัยใหม่นี่เพิ่งก้าวหน้ามันจริงจังในระยะสักสิบปีหรือว่าสัก100 ปีแยกตัวมาเด็ดขาดจากแพทย์สมัยโบราณแพทย์สมัยโบราณเขาเรียกมันว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่ยังเหลืออยู่กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็อาศัยหลักอันนี้จะกินยาทำยาขึ้นกินก็มันก็จะต้องนึกถึงในเรื่องธาตุนี่ก่อนถ้าว่ามีโรคอะไรเกิดขึ้นก็จะใช้คำว่าธาตุกำลังวิปริตผิดส่วนในระหว่างธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมของหมอจีนหมอไทยก็ถือหลักอันนี้จับชีพจรนี่เขาก็จับเพื่อรู้ว่าธาตุอะไรมันหย่อนธาตุอะไรมันเกินไม่ใช่อย่างพวกคุณจับชีพจรในรู้ความเต้นของหัวใจผิดปกติอย่างไรทีนี้ที่ว่าคุณไม่รู้แล้วไปดูหมิ่นเขาใช้คำว่าธาตุพวกนักวิทยาศาสตร์ก็ดูหมิ่นคนโบราณที่ใช้คำว่าธาตุหรือพูดด้วยคำว่าธาตุเพราะว่าพูดธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็ไปเข้าใจว่าดินคือดินน้ำคือน้ำอะไรนี่ลมคือลมแยกออกไปเป็นส่วนไปซึ่งความรู้สมัยใหม่นี้มันก็ต่อไปทางให้เห็นว่ามันไม่แยกกันเช่นในโลหิตซึ่งเป็นน้ำเหลวแพทย์โบราณก็เรียกว่าเป็นธาตุน้ำแต่ในโลหิตนั้นมันก็มีถูกแล้วมีของเหลวมีของแข็งมีอุณหภูมิซึ่งเป็นธาตุไฟมีแก๊สซึ่งอาจจะระเหยได้อยู่ในโลหิตนั้นในโลหิตเพียงอย่างเดียวก็มีทั้งธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเยื่อเนื้อในบางอย่างที่มีอยู่ในโลหิตก็เป็นธาตุดินความเป็นน้ำใสก็เป็นธาตุน้ำอุณหภูมิของโลหิตก็เป็นธาตุไฟแก๊สระเหยได้ในโลหิตก็เป็นธาตุลมคุณก็หัวเราะเยาะเขาว่าไปเรียกดินน้ำลมไฟแยกกันเป็นอย่างอยู่ข้างนอกที่จริงคำว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำนี่เขาก็มีหลักอย่างเดียวกับสมัยใหม่วิทยาศาสตร์ธาตุดินคือของแข็งธาตุน้ำคือคุณสมบัติที่มันเปลี่ยนรูปได้ไปตามสิ่งที่ห่อหุ้มคือความหมายของคำว่า cohesion ของที่มันเปลี่ยนรูปไปได้ตามสิ่งที่ห่อหุ้มเป็นลักษณะเฉพาะของน้ำมันเปลี่ยนรูปเกาะยึดตัวมันแล้วมันก็ยังเปลี่ยนรูปไปตามสิ่งที่ห่อหุ้มลักษณะที่เกาะตัวกันอยู่เป็นของเหลวได้นี่เป็นธาตุน้ำที่ธาตุไฟก็คืออุณหภูมิเหมือนกันธาตุลมก็คือการระเหยของแก๊สแต่นี่หมอ
แผนโบราณที่ศึกษาน้อยหรือน้อยเขาไปแยกมันเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมันก็น่าหัวเราะแต่หลักในทางศาสนาทางของภาษาบาลีก็มีคำอธิบายที่มันไม่ขัดกันกับของความรู้สมัยใหม่นี้เดี๋ยวนี้ก็เราก็เห็นชัดอยู่ว่าความวิปริตของร่างกายที่เป็นโรคนั่นนะมันมีไอ้หลักพื้นฐานหรืออิเลเมนต์อันนี้สี่อย่างนี้มันไม่ปกติแล้วเช่นอุณหภูมิมันมากไปหรือมันน้อยไปหรือความระเหยของอุณหภูมิหรือแก๊สนั่นมันไม่ถูกต้องตามธรรมชาติหรือมันจึงมีอาการเป็นโรคขึ้นมาเพราะความวิปริตของธาตุความไม่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติของสิ่งที่เรียกว่าธาตุที่ประกอบกันเข้าเป็นร่างกายนี่ที่เดี๋ยวนี้คนมันมีอะไรที่ทำให้เกิดความวิปริตอย่างนั้นมากขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องของกิเลสที่ทางธรรมก็มีธาตุไปออกอีกสองธาตุคือธาตุจิตและธาตุว่างธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมและยังมีอากาศวิญญาณธาตุหรืออากาศธาตุหรือวิญญาณธาตุอีกเป็นหกธาตุประกอบกันอยู่เป็นคนคนหนึ่งอากาศในที่นี้หมายถึงว่างไม่ใช่ธาตุลมแวคคิวมที่เป็นส่วนประกอบที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ยมันเป็นอากาศธาตุตามความหมายทางฟิสิกส์แล้ววิญญาณธาตุนั่นคือธาตุจิตใจธาตุความรู้สึกรวมกันเป็นหกธาตุประกอบเป็นอยู่เป็นคนคนหนึ่งพอความไม่ถูกต้องหรือความไม่สมดุลระหว่างธาตุทั้งหกนี้เกิดขึ้นในร่างกายของคนคนหนึ่งมันก็มีอาการของโรคไม่ทางกายก็ทางจิตไม่ทางจิตก็ทางวิญญาณมันจะมีโรคทางวิญญาณนั่นอยู่เป็นส่วนใหญ่เพราะความไม่ปกติไม่ถูกต้องของสิ่งที่ประกอบกันขึ้นเป็นคนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือไอ้วิญญาณธาตุคือจิตใจมันไม่ประกอบอยู่ด้วยความถูกต้องมันมีอวิชชาครอบงำมากเกินไปก็เป็นโรคทางวิญญาณอยู่ตลอดเวลานี่เป็นเหตุให้เราเรียกว่าเป็นคนไข้ของอวิชชาเพราะอวิชชามันครอบงำวิญญาณธาตุไปเรื่อยไปมันเกิดขึ้นในตัวมันแล้วก็ครอบงำมันสิ่งที่เรียกว่ากิเลสตัณหานี่ก็ไม่ได้เกิดจากอะไรเกิดในจิตเกิดจากจิตนะแล้วก็กัดกร่อนกัดจิตนั้นทำลายจิตนั้นมันกร่อนไปเหมือนการเกิดสนิมมันเกิดที่เหล็กมันก็กัดเหล็กนั่นเองมันเรารู้เรื่องส่วนประกอบที่ประกอบกันขึ้นเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ถูกต้องเรียกว่าธาตุหนึ่งหนึ่งแล้วก็ทำให้มันถูกต้องมันก็จะมีความสบายทีนี้มันมีอาการที่เรียกว่าธาตุวิปริตกันเสียเรื่อยไม่ทั้งทางกายทั้งทางจิตนี่ก็เป็นอาการโรคอันหนึ่งของโรคทางวิญญาณที่จะดูถึงเชื้อโรคบ้างในคำอุปมาในภาษาธรรมร่างกายนี้ประกอบอยู่ด้วยเชื้อโรคคล้ายๆกับว่าเป็นของประจำมาเสียเลยหมายถึงโรคทางวิญญาณถึงโรคทางฟิสิกส์อย่างของพวกคุณนี่ก็เถอะผมอยากจะพูดว่ามันก็มีเชื้อโรคประจำอยู่ในร่างกายนะแต่ไม่ถึงขนาดที่จะเป็นอันตรายมันจึงไม่ปรากฏไม่เป็นปัญหาขึ้นมาต่อเมื่อรับเข้าไปมากหรือมันหลบขึ้นในภายในมากมันจึงจะเป็นอันตรายเราก็ถือว่ามันมีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายตลอดเวลาเหมือนกันไม่โรคทางกายแต่ส่วนโรคทางวิญญาณนั้นมันมีความเคยชินของเชื้อโรคนี่จนเหมือนกับว่ามีอยู่ตลอดเวลาเชื้อโรคที่เกิดโรคทางวิญญาณนี่เราอยากจะเรียกมันว่าอุปาทานค่อยจำคำว่าอุปาทานไว้ในฐานะที่เป็นเชื้อ
เพราะคำนี้มันแปลว่าเชื่อคำว่าอุปาทานนี่แปลว่าเชื่อไม้ฟืนเป็นอุปาทานของไฟน้ำมันเชื้อเพลิงก็เป็นอุปาทานของไฟคือเป็นเชื้อของไฟคำว่าอุปาทานแปลว่าเชื้อในที่นี้เอามาเป็นเชื้อโรคทางวิญญาณหล่อเลี้ยงโรคทางวิญญาณเรื่อยอย่าเอาไปปนคำว่าอุปาทานภาษาชาวบ้านพูดอุปาทานคือจิตวิปริตเป็นฮิสทีเรียเป็นอะไรนั้นไม่ใช่อย่างนั้นคำอุปาทานต้องแปลว่าเชื้อที่หล่อเลี้ยงอะไรไว้ไม่ให้มันหยุดหรือสิ้นสุดลงไปได้เช่นน้ำมันหล่อเลี้ยงไฟที่ทางวิญญาณอุปาทานนี่มันหล่อเลี้ยงโรคทางวิญญาณเชื้ออุปาทานนี่มันหล่อเลี้ยงโรคทางวิญญาณมันเป็นเชื้อโรคทางวิญญาณอุปาทานก็คือความเข้าใจผิดแล้วก็มั่นหมายในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความยึดมั่นในกามารมณ์ยึดมั่นในความคิดความเห็นของตัวเองยึดมั่นในสิ่งที่ทำมาชินตั้งแต่อ้อนแต่ออกแล้วก็ยึดมั่นว่าตัวกูของกูมีอยู่4อย่างไปหารายละเอียดอ่านเพิ่มเติมจากคำบรรยายปีก่อนๆที่เขาพิมพ์ไว้แพร่หลายเฉพาะที่นี่เดี๋ยวนี้อยากจะพูดให้เห็นว่ามันเป็นเชื้อโรคทางวิญญาณหล่อเลี้ยงโรคทางวิญญาณทุกคนเคยชินในความมีเชื้อนี้ยึดมั่นอยู่ในทางกามารมณ์พอวิแววของกามารมณ์ผ่านมาแต่ครุบเอาทันทีหรือว่ายึดมั่นในทางทิฏฐิความคิดเห็นไม่ยอมแพ้ไม่ยอมใช้คำว่าไม่ยอมทุกอย่างเพราะอุปาทานอันนี้แล้วมันก็โง่เคยทำอะไรมาแต่อะไรก็มาแต่อ้อนแต่ออกแล้วก็จะยึดมั่นอย่างนั้นอยู่เรื่อยโดยเฉพาะเรื่องไสยศาสตร์ถูกสอนให้ผิดมาอย่างไรแล้วก็ผิดมาเรื่อยเช่นกลัวผีกลัวอันนี้ก็อยู่ในพวกนี้ถูกทำให้โง่กลัวผีมาแต่เล็กมันก็ยังกลัวอยู่ทั้งเดียวนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนี่ก็ยึดมั่นตัวกูของกูนี่ยิ่งเจริญงอกงามทุกวันนี่เชื้อโรคมันหล่อเลี้ยงโรคทางวิญญาณไว้ไม่มีสิ้นสุดเราไม่รู้จะเอาเยอะมีไส้อันไหนไปฆ่ามันก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างที่เราจะได้เรียนกันต่อไปนี่เรียกว่าเรามองดูในโรคทางวิญญาณในส่วนที่เป็นเชื้อกล่าวคืออุปาทานที่จะดูมันในแง่ของความสะอาดคนเจ็บคนไข้ต้องได้รับการรักษาความสะอาดเป็นอย่างดีทีนี้ไอ้คนเจ็บคนไข้ของอวิชชาทางวิญญาณนี่มันยากที่จะทำให้สะอาดได้ไม่เหมือนในโรคทางกายเอานั่นเอานี่มาทำให้มันสะอาดชะล้างให้มันสะอาดไอ้โรคทางวิญญาณนี่มันมีความสกปรกทางวิญญาณก็คือกิเลสอีกนั่นแหละรวมอยู่ที่โลภะโทสะโมหะนี่ไปแยกแจกเป็นรายละเอียดเป็นอย่างนั้นอย่างโน้นมันก็ได้กี่อย่างก็ได้10 อย่างก็ได้หลาย10 อย่างก็ได้ตัวอย่างที่เขาเขียนไว้ในพระคัมภีร์ที่เรียกว่ามลทินหรือมลทินหรือของสกปรกนี่ระบุเป็นความโกรธนี่ก็เป็นของสกปรกความขี้เหนียวของสกปรกความลบหลู่บุญคุณคนอื่นความริษยาคนอื่นความมายาสาไถความพูดเท็จความปรารถนาเลวปรารถนาผิดกระทั่งมิจฉาทิฏฐิความโง่ความเห็นผิดนี่เป็นตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่ามลทินของสกปรกที่มันติดอยู่ที่ตัว
ช่นเดียวกับของสกปรกขี้เหงื่อขี้ใครเนี่ยมันของสกปรกอยู่ที่ร่างกายนะนี่ของสกปรกทางวิญญาณมันติดอยู่ที่ดวงวิญญาณถ้าเราไม่พยายามไปชำระของสกปรกเหล่านี้ออกไปบ้างไอ้คนไข้มันก็แย่เหมือนคนไข้ที่โรงพยาบาลเขาก็ชำระชะล้างให้ร่างกายสะอาดอยู่เป็นปกติคนไข้ทางวิญญาณก็ต้องพยายามชำระชะล้างไอ้ของสกปรกของจิตนี่อยู่เป็นประจำเหมือนกันโดยการสำรวมโดยการระวังโดยการละโดยการทำที่มันตรงกันข้ามเสมอนั้นเรื่องรักษาโรคมันก็ต้องมีครบถ้วนกันหมดขัดสีชะล้างสิ่งสกปรกออกจากตัวอยู่เสมอที่มันยังมีไอ้ของยุ่มยิ้มเป็นอะไรที่เรียกว่าอุปกิเลสจำแนกออกไปมากมายอีกก็ไปอ่านดูเองบ้างนี่เพียงแต่ที่ดูเป็นตัวอย่างหรือแนะแนวให้มันรู้วิธีศึกษาโดยตนเองที่ของบัตรเล็กเล็กน้อยๆที่น่าจะเอามาพูดให้ได้ยินว่าโรคทางวิญญาณนี่มันก็มีขี้กรากคำว่าขี้กรากหมายถึงคันแต่มันไม่ใช่คันเฉยๆพอไปเกาข้าวยิ่งสนุกยิ่งอยากยิ่งอยากจะให้มันมีรู้สึกอร่อยนี่ก็เป็นแง่ที่เขาสอนให้ดูกันมากในหมู่ผู้ปฏิบัติธรรมเพราะว่ากิเลสทั้งหลายมันจะมีอาการเหมือนกับขี้กรากยิ่งไปเกาข้าวมันก็ยิ่งคันยิ่งชวนให้เกาคือยิ่งไปเพิ่มกิเลสเรามีกิเลสทีแรกแต่น้อยๆเมื่อเป็นเด็กๆเกิดมานี่แล้วทำไมกิเลสมันขยายตัวมากไปได้เพราะมีอาการเหมือนขี้กรากยิ่งมีกิเลสมันยิ่งสนุกยิ่งขายิ่งคันยิ่งเกายิ่งสนุกก็ยิ่งปล่อยให้มันลุกลามโดยเฉพาะกิเลสประเภทราคะโลภะนี่ยิ่งมีมันยิ่งสนุกคนก็เลยชอบมีขี้คลาขี้เกลื่อนอะไรไว้ที่ตัวนี่เป็นปัญหายุ่งยากของการรักษาโรคทางวิญญาณหรือกิเลสเพราะกิเลสมันมีอะไรของมันล่อให้สนุกสนานเสมอเขาเรียกว่าอัศทะแปลว่าความอร่อยของเลวของผิดเนี่ยก็มันมีอัศทะที่จะล่อให้คนพอใจแล้วอร่อยแล้วก็เอามากขึ้นกว่าเดิมนั้นความทุกข์มันก็มีอัศทะคือมันมีเหยื่อล่อให้คนอยากทำสิ่งที่เป็นทุกข์ส่วนนั้นเขาเรียกว่าอัศทะเหยื่อล่อที่มีความอร่อยเหมือนเหยื่อที่ล่อให้ปลากินเบ็ดไอ้ปลาตัวหนึ่งเคยกินเบ็ดติดเบ็ดแล้วหลุดไปได้มันก็เข็ดไปเดี๋ยวมันก็มากินเบ็ดอีกเพราะมันทนเหยื่อล่อไม่ได้หรือมันความหิวมันเป็นเหตุให้ทนเหยื่อไม่ได้ทนความยั่วยวนของเหยื่อไม่ได้อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นโรคขี้กรากแล้วก็ทางวิญญาณขี้กรากที่เกิดอยู่ตามตัวบนหัวอะไรนี่มันเป็นขี้กรากทางร่างกายในที่สุดมันก็มีขี้กรากทางจิตใจมันมีอาการคันแล้วมันก็ชอบได้แก่กิเลสทั้งหลายอีกเหมือนกันที่โรคทางวิญญาณเป็นได้มากกว่าโรคทางร่างกายร่างกายมันเห็นง่ายแล้วเราก็อยากจะรักษาขี้กรากกันโดยมาก แต่ทางจิตใจไม่รู้สึกก็ปล่อยไว้จนงอกงามลุกลามใหญ่โตกิเลสมันทำหน้าที่ของมันได้ทุกอย่างแล้วอันที่มันร้ายไปอีกอันที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันตอก
หรือมันตรึงหรือมันลงหมุดยึดแน่นไว้กับความทุกข์เนี่ยหรืออารมณ์ที่จะทำให้เกิดความทุกข์กิเลสเนี่ยมันมีอาการเหมือนกับตอกตะปูหรือว่าตรึงไว้ด้วยหมุดปักเสียบไว้ให้มันติดอยู่ที่นั่นเหมือนเอาเหลาเสียบปลาให้มันติดอยู่กับดินจิตหรือวิญญาณของคนจึงติดแน่นอยู่กับโลกหรือความทุกข์นี่เรียกว่าเรามันถอนตัวออกมาจากความทุกข์ได้ยากเพราะเหตุนี้คือติดอยู่ในวัฏฏะสงสารเหมือนที่กล่าวแล้วข้างต้นนี่หลุดออกมายากไม่สามารถที่จะทำลายวัฏสงสารให้หยุดให้แตกกระจายไปมันก็ติดแน่นไปกับวัฏสงสารเป็นวงกลมด้วยแรงเหวี่ยงของไอ้วัฏสงสารที่มีความดึงดูดมากทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างที่แสดงขอให้คุณสังเกตได้จับจ้วยเอาได้ว่าอาการของโรคทางวิญญาณเป็นอย่างไรสัตว์โลกเป็นคนไข้ของอวิชชาคือเป็นโรคทางวิญญาณแล้วก็มีอาการที่ล้วนแต่น่ากลัวแสดงให้เห็นตั้งแต่ว่ามีการคลั่งการเพ้อการกินของสดแหลงการโง่ไปหาวิธีแก้ที่มันผิดมาตามลำดับจนกระทั่งติดแน่นอยู่กับโรคถอนไม่ออกให้ไปคิดดูให้ดีถ้าเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้วคุณจะเข้าใจพระพุทธศาสนาได้ง่ายรู้จักพระพุทธเจ้าได้ดีเพราะว่าท่านเป็นสัพพะโลกติกิจโกผู้รักษาเยียวยาโรคทางวิญญาณของสัตว์ทั้งปวงแล้วก็รู้จักยาของท่านคือพระธรรมหรือพระศาสนาที่จะเยียวยาโรคของสัตว์โลกทั้งปวงเวลาของเราก็หมดสำหรับวันนี้ยุติกันไว้ทีพัฒนาเหมือนกันแต่ให้มีเหงื่อเพื่อล้างตัวกูของกู เราทำให้เหงื่อออกมาเพื่อล้างกิเลสคือตัวกูของกูเราพัฒนาหมู่บ้านให้เจริญเพื่อประโยชน์อะไรก็ตามใจเราพัฒนาให้เหงื่อมันออกแล้วก็เหงื่อนี่มันล้างความเห็นแก่ตัวความมุ่งหมายเดียวกันพัฒนาหมู่บ้านถ้าทำถูกต้องมันก็เป็นการออกเหงื่อเพื่อล้างตัวกูแต่ถ้ามันเห่ออย่างอื่นหรือว่ามันไปสนุกสนานระหว่างเพศมันก็ใช้ไม่ได้นั่น1 ชั่วโมงหรือราวๆนั้นตอนเย็นก่อนอาบน้ำพัฒนาให้มันมีเหงื่ออะไรทำได้ก็ทำที่มันไม่ผิดวินัยอาจารย์โพคงจะแนะให้ได้มาทำอะไรบ้างถ้าไม่งั้นร่างกายจะไม่ปกติเพราะว่ามันไม่มีการออกกำลังเราจะเล่นฟุตบอลเล่นแบดมินตันอะไรทำนองนั้นไม่ได้ต้องเล่นอยู่ในวงที่ว่าวินัยมันอนุญาตให้ทำ